เอาละครับสวัสดีทุกคนด้วยนะฮะวันนี้ก็ยังอยู่กันที่สนามช้างนะผมจะลงไปลองทูโน่ในสนามหน่อยโอ้โหแต่ไม่ในสนามไม่มีแต่นักแข่งโหดๆแล้วไม่ขี่กันยังโหดเลยกูนี่ไปเด๋อดาไม่แข่งรวมรวมกับนักแข่งเลยนะไปวันนี้เขาให้ลองทูโน่ลงไปลองหน่อยไม่เคยลงกับทูโน่เลยนะอยากรู้ฟิลไงว่าพอเป็นรถนักเก็ตแล้วมันเป็นยังไงไปลองดูขี่ช้าๆนะฮะไม่ชินรถรู้สึกมันวิวไม่เหมือนRS-V4 เลยแต่เครื่องตอนออกจากโค้งอะไรน่าจะมันกว่าโอ้โหแล้วไม่มีแต่คนขี่โหดๆกันอ่ะเนี่ยจังหวะนี้โอ้ยโอ้โหกำลังเครื่องนั้นเอาเรื่องเลยเสียงอาจจะไม่เร้าใจนะผมไม่ชินเลยไม่มีการมองกระจกหลังด้วยกูขี่ยากเลยเนี่ยรถนักเก็ตขี่สนามเนี่ยจะขี่มันว่ะเฮ้ยขี่โคตรมันเลยฟิลมันแบบแปลกๆนะมันไม่เหมือนกับเราขี่สปอร์ตมันจะรู้สึกว่าขี่ยากกว่าแต่ว่าขี่สนุกครับเครื่องแรงมากต้นนี้น่าจะแรงกว่าRS-V4 อีกนะแต่ปลายผมว่าน่าจะสู้RS-V4 ไม่ได้ขี่สนุกนะเนี่ย
ความตรงในโซ่สปอร์ตไม่ได้เลยนะอีกอย่างนึงว่ารอบหมดไวกว่าRS-V4นะขี่โคตรมันหมดรอบแล้วแต่รู้สึกว่าช่วงหน้ามันเบามากคือเวลาสับชิปเตอร์เนี่ยมันจะสั่นยึกอย่างเงี้ยฮะเพราะยังเป็นการสะบัดเดิมอยู่นะผมว่าแต่ถือว่าแม่งขี่โคตรมันเลยโอ้โหเชี่ยแม่งมันจัดอะคือจังหวะออกโค้งอะไรอะมันจะทำได้ดีกว่า RS-V4 นะคือตัวนี้มันคือตัว Tuono คือมันรู้สึกเลยว่าทำได้ดีกว่า RS-V4 เวลาเราออกโค้งอ่ะถือว่าเป็นรถที่ดีมากเลยนะผมว่านะขี่ได้ดีมากอ่ะ
สุดยอดเพิ่งเคยลองซัดเต็มๆนะฮะอัตราเร่งดีมากเลยเดี๋ยวหาขาตั้งก่อนโอ้สุดยอดโอ้โหประทับใจสุดโอ้ขี่โคตรมันมันแรงอ่ะออกจากโค้งมันในเนี่ยแต่ว่าพอทางตรงมันสู้พวกสปอร์ตไม่ได้ไงแต่ออกจากโค้งโคตรสนุกแต่ขี่วิวหน่อยมันหน้ามันโต้ลมใช่ไหมครับมันโต้ลมด้วยแล้วก็หน้ามันเบาหน้าเบามากคือแค่เปลี่ยนเกียร์หน้าสั่นตึกอย่างนี้เลยอ่ะแต่แม่งสุดยอดโคตรน่าขี่โคตรน่าซื้อมาขี่เลยจัดอีกสักคันเลยครับโอ้พอแล้วเยี่ยมเลยฮะสุดๆจริงๆเป็นรถที่ดีมากฮะทูโน่ตอนนี้ก็ลดราคาอยู่ด้วยนะจาก1,200,000เหลือ600,000จาก1,100,000ประมาณ1,100,000นะฮะเหลือ640,000แม่งเดี๋ยวกูซื้อสักคันแม่งเลยโคตรดีขี่โคตรมันนะเย็นอยากได้ว่ะ640,000ฮะสัตว์เอ้ยอะไรนี่มันเอาไปแล้วมันเชยแล้วRB4อ่ะต้องตัวโน่แล้วฮะโคตรน่าขี่เลยแม่งสุดจัดโอเควันนี้เดี๋ยวมึงได้ตกกระป๋องเดี๋ยวกูไปซื้อตัวโน่แม่งขี่โคตรดีเลยฮะมันมากสุดๆ